สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำคลิปสั้นๆนะคะสอนวิธีการอัปเดตเวอร์ชัน Joomla กันนะคะก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บของเพื่อนๆแล้วต่อท้ายด้วย Administrator นะคะจากนั้นพิมพ์ Username Password ที่เพื่อนๆได้ตั้งค่าไว้นะคะเมื่อล็อกอินเข้าสู่ Control Panel หรือระบบหลังบ้านของ Joomla แล้วนะคะเราจะเห็นว่ามันจะมีการฟ้องว่าเรายังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันอยู่ทางด้านบนนะคะก็ให้เราคลิกอัปเดตได้เลยค่ะจากนั้นก็จะเห็นปุ่ม Install the update อยู่ข้างล่างนะคะก็ให้เพื่อนๆคลิกได้เลยค่ะจากนั้นระบบของ Joomla ก็จะประมวลผลให้เพื่อนๆรอนะคะเมื่อประมวลผลเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ระบบของ Joomla ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆเป็นการอัปเดตของเวอร์ชัน Joomla นะคะรอระบบอัปเดตจนเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราเวอร์ชัน Joomla ของเราก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะคะก็จะเป็น 3.9.27 นะคะโอเคค่ะฝากติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็จะเป็นทิกแอนเทคนิคสั้นๆนะคะขอบคุณค่ะ